ดว่าใช้เวลากัดนานเท่าไหร่40นาที30นาที20นาทีไม่ใช่ทั้งนั้นแหละค่ะเพราะงานกัดชิ้นนี้ใช้เวลากัดเพียงแค่14นาทีเท่านั้นเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะคะแต่ SolidCAM ทำได้จะทำยังไงนั้นไปดูกันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับอยู่กับเรียวพิวารีนะคะแล้ววันนี้ค่ะเรียวไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรียวมากับคนที่จะพาเราไปรู้จักและทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะกับซอฟต์แวร์ SolidCAM ค่ะวันนี้อยู่กับ SolidCAM Specialist นะคะขอต้อนรับพี่ป้อมค่ะสวัสดีครับผมป้อมนะครับจิรพันธ์เชนเทียบเป็น Product Specialist นะครับในส่วนงานของ SolidCAM วันนี้นะคะเรียกว่าพี่ป้อมนะคะในฐานะที่เป็นผู้ที่แบบว่าเราได้สัมผัสกับ SolidCAM มาอย่างยาวนานและลึกซึ้งอยากให้พี่ป้อมค่ะช่วยนิยามนะคะความสามารถของ SolidCAM ในฐานะ Specialist ให้เป็นแฟนรายการของเราได้ฟังกันสักนิดนึงค่ะนิยามนะครับของ SolidCAM นะครับจริงๆSolidCAM เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ CAM นะครับที่ทำงานอยู่บนหน้าต่าง SolidWorks นะครับกับเครื่องจักร CNC ได้ดีที่สุดณเวลานี้นะครับการทำงานร่วมกับ SolidWorks เนี่ยก็คือการใช้โมเดล3มิตินะครับในการสร้างตัว M Code G Code นะครับเพื่อไปรันเครื่องจักร CNC นะครับแล้วก็SolidCAM เนี่ยโมดูลสำคัญของเขาก็คือจะเรียกว่า iMachining นะครับตัวนี้ช่วยให้ลูกค้าคือคนจัดงานเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น 70% นะครับ 70% เลยทีเดียวอย่างที่พี่ป้อมได้บอกไปว่ามันช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลาช่วยในเรื่องของการกัดงานเร็วอย่างที่เราได้เห็นไปค่ะชิ้นงานเมื่อตอนต้นรายการปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลากัด40นาทีแต่ถ้าเราเกิดใช้ SolidCAM เนี่ยเราจะใช้เวลาเพียงแค่14นาทีในการกัดงานเท่านั้นตัว SolidCAM สามารถทำแบบนั้นได้จริงไหมคะพี่ป้อมก็ชิ้นงานที่นั้นคือทำได้จริงครับแล้วก็โปรดักชันเนี่ยเกิดขึ้นจริงแล้วจบไปแล้วครับอย่างนี้ต้องถามเลยค่ะว่าตัว SolidCAM เนี่ยค่ะมีฟังก์ชันอะไรคะหรือว่ามีเทคนิคอะไรที่มาช่วยลดเวลาการกัดงานเพิ่มความสามารถในการกัดงานได้ค่ะตัว SolidCAM เองเนี่ยเรามีฟังก์ชันในการลดเวลาเนี่ยอยู่นะครับจะเรียกมันว่าตัว SolidCAM iMachining นะครับตัวนี้ก็คือเราเคลมไว้ว่าการันตีเรื่องของการลดเวลาเนี่ยได้มากถึง 70% นะครับแล้วก็ใช้ความสามารถของโปรแกรมนะครับล้วนๆโดยที่ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง cutting condition ภายนอกนะครับโปรแกรมจัดการให้หมดนะครับให้พี่ป้อมช่วยเล่านิดนึงดีกว่าว่าการทำงานของ iMachining เนี่ยมันจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างค่ะก็จริงๆเนี่ยโดยทั่วไปนะครับการแมชชีนงานก็คือการกัดงานโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเอนจิเนียร์ได้งานมาเนี่ยก็ต้องมีการวางโอเปอเรชั่นนะครับก็คือการกำหนด cutting condition กำหนดฟีดรอบสปีดต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัว SolidCAM iMachining เนี่ยนะครับมันสำคัญขั้นตอนไหนก็คือมันสำคัญในขั้นตอนที่ว่าผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องกำหนดรอบกำหนดฟีดนะครับไม่ต้องกำหนดค่าเครื่องจักรนะครับว่าจะต้องเดินรอบฟีดเท่าไหร่นะครับตัว SolidCAM เนี่ยเขาต้องการพารามิเตอร์4ตัวก็คือเครื่องจักร Material Tooling นะครับแล้วก็ CAD File ที่เหลือเนี่ย Cutting Condition ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดโดยตัวโปรแกรมเป็นคนคำนวณให้แบบอัตโนมัติเลยใช่ครับเพราะฉะนั้นresult ที่ได้เนี่ยก็จะเป็น Cutting Condition ที่เหมาะสมที่สุดกับการกัดงานโดยใช้เครื่องจักรตัวนั้นนะครับการกัดงานโดยใช้ Material ตัวนั้นโดยใช้ Tooling ตัวนั้นนะครับทั้งหมดเป็นหลักของวิทยาศาสตร์หลักของฟิสิกส์นะครับเรียกว่า iMachining เนี่ยเราจะเห็นแล้วแหละว่ามีความสามารถในเรื่องของการช่วยลดเวลาการกัดงานรวมถึงช่วยเพิ่มความสามารถในการกัดงานด้วยแบบนี้ค่ะพี่ป้อมตัว iMachining เนี่ยมันจะไปมีความสามารถหรือไปมีส่วนช่วยในการช่วยผู้ประกอบการในการเพิ่มกำไรได้บ้างไหมคะก็จริงๆเนี่ยในส่วนของ iMachining เนี่ยแน่นอนครับก็คือถ้ามันลดเวลาได้เนี่ยเท่ากับว่าลูกค้าเองเนี่ยก็มีเวลาเหลือที่จะไปทำโปรดักต์ตัวอื่นนะครับไปทำโปรดักชันอื่นไปทำโปรดักชันอื่นๆยกตัวอย่างนะครับก็มีลูกค้าเราเนี่ยที่ใช้ iMachining นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับก็คือเขากัดงานเนี่ยจริงๆเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยกัดงานประมาณสัก40นาทีนะครับทีนี้พอใช้ iMachining ช่วยเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ10กว่านาทีนั่นหมายถึงว่าเขาลดเวลาได้มากถึงประมาณ 60-70% นะครับทำให้ลองนึกภาพนะครับถ้าเรามีงานทั้งหมด100 ชิ้น 1,000 ชิ้นนะครับเวลาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับนี่คือผลของการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับทำให้ระยะเวลาที่เหลือเนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถไปรับงานเพิ่มขึ้นนะครับไปแข่งเวลากับคู่แข่งได้นะครับทำให้เหลือเวลา manage ขั้นตอนต่างๆได้เพิ่มมากขึ้นนะครับค่ะก็เรียกว่าเหมือนเป็นผลต่อเนื่องกันมาพอเราลดเวลาการทำงานได้เราก็จะมีเวลาเหลือต่างๆเนี่ยในการไปรับงานเพิ่มต่างๆก็จะช่วยเพิ่มกำไรให้กับเรานั่นเอง
ครับใช่อย่างนี้ต้องถามแบบนี้ค่ะพี่ป้อมในกรณีถ้าเกิดว่าเรามีบริษัทหนึ่งเรามีเครื่องจักรอยู่แหละแต่เครื่องจักรของเราเนี่ยอาจจะในเรื่องของศักยภาพคุณภาพเนี่ยอาจจะพอๆกับคู่แข่งหรืออาจจะเก่ากว่าคู่แข่งก็ได้ในการที่เราจะมีซอฟต์แวร์ SolidCAM เนี่ยค่ะเข้ามาค่ะเราจะช่วยเพิ่มศักยภาพต่างๆในเรื่องของการลดเวลาการทำงานการเพิ่มกำไรแบบนี้ต่างๆได้ไหมคะในส่วนของตัวเครื่องจักรนะครับจริงๆต้องบอกนี้คือเครื่องจักรCNC ทั้งหมดเนี่ยจริงๆถูกสร้างมาโดยพื้นฐานเนี่ยความสามารถที่ใกล้เคียงกันนะครับทั้งรอบทั้งฟีดนะครับทั้งเทคโนโลยีก็ไล่เลี่ยกันทีนี้เนี่ยการนำซอฟต์แวร์ CAM เนี่ยมาใช้เนี่ยมันก็จะช่วยในส่วนของการเพิ่มศักยภาพตัวเครื่องจักรอยู่แล้วนะครับอันนี้หมายถึงว่าซอฟต์แวร์ CAM นะครับตัวทั่วไปนะครับแต่ตัว SolidCAM เนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านะครับทำได้ดีกว่าตัวซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับตรงที่ว่า SolidCAM เนี่ยเรามีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า iMachining นี่แหละนะครับ iMachining เนี่ยมันจะช่วยทำให้เครื่องจักรเราเนี่ยทำงานนะครับได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับคือการไปดึงศักยภาพเครื่องจักรขึ้นมาโดยใช้หลักนะครับการทำงานของตัวโปรแกรมเองนะครับขั้นตอนนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับของตัวการที่เรานำซอฟต์แวร์ SolidCAM มาใช้กับเครื่องจักรโดยที่เป็นเครื่องจักรเก่าแล้วก็ไปแข่งขันกับบริษัทที่มีเครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีที่ใหม่กว่านะครับค่ะอย่างนี้ก็ถือว่าตัว iMachining เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเลยในการที่จะมาทำให้ตัวเครื่องจักรของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าคือถึงแม้เครื่องจักรของเราจะเก่ากว่าหรือว่าจะมีประสิทธิภาพที่น้อยกว่าเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเรามีตัว SolidCAM เข้ามาช่วยถูกต้องครับใช่อย่างนี้ต้องถามพี่ป้อมค่ะเราได้เห็นกันไปแล้วแหละว่าตัว iMachining ของ SolidCAM เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มศักยภาพในการกัดงานได้มากมายจริงแต่นอกจากเรื่องของการลดเวลาการกัดงานแล้วนอกจากเรื่องของการเพิ่มศักยภาพต่างๆนะคะในเรื่องของการเพิ่มกำไรต่างๆนานาตรงนี้ค่ะ SolidCAM สามารถช่วยอะไรให้กับเราได้อีกไหมคะแบบว่ามีข้อดีอะไรยังไงบ้างในส่วนของSolidCAM นะครับในส่วนของ iMachining เนี่ยที่บอกว่าช่วยให้เพิ่มกำไรต่างๆเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนั้นคือทางตรงนะครับแต่มันจะมีเคสหนึ่งที่หลายๆเคสไม่ใช่เคสหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยได้ศึกษาร่วมกับลูกค้านะครับจริงๆ SolidCAM iMachining เนี่ยนอกจากมันทำงานในระยะเวลาสั้นแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของ tooling นะครับ tooling ที่เราใช้เนี่ยอายุของ tooling ก็จะยาวนานขึ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเขาเรียกว่าอะไรพอเราลดเวลา tooling ได้นั่นหมายถึงว่าลดคอสได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ maintenance เครื่องจักรCNC เนี่ยเขาจะมีรอบ maintenance ของเขานะครับถ้าเราใช้ cutting condition ที่เหมาะสมนะครับรอบฟีดที่เหมาะสมเนี่ยเครื่องจักรเองเนี่ยอายุการใช้งานก็จะยาวขึ้นรอบ maintenance ก็จะยาวขึ้นทำให้ประหยัดต้นทุนในเรื่องของ maintenance ได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าข้อดีจริงๆแล้วมากมายเลยทีเดียวไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการลดเวลาการทำงานแล้วก็เรื่องของการเพิ่มกำไรอย่างเดียวเท่านั้นอีกคำถามนึงค่ะพี่ก้องที่หลายๆคนกำลังสงสัยกันมากในเรื่องของการใช้งานตัวซอฟต์แวร์ SolidCAM ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยเราจำเป็นไหมคะที่ต้องลงตัวโปรแกรมของ SolidWorks ก่อนหรือว่าเราจริงๆแล้วเราสามารถใช้ SolidCAM อย่างเดียวได้เลยโอเคในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับโปรแกรม SolidCAM เนี่ยแน่นอนครับมันเป็นแอดออนอยู่บน SolidWorks เราต้องมี SolidWorks ก่อนนะครับจนแล้วถึงแอดตัว SolidCAM เข้าไปนะครับแต่มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับของ SolidCAM ก็คือจะเรียกว่า CAD/CAM System นะครับ CAD/CAM System ก็คือการทำงานโดยมุ่งเน้นไปทางการทำ CAM นะครับมันก็จะมีทั้ง CAD และ CAM ในตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยที่ต้องการจะใช้ SolidCAM เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องมี SolidWorks ก่อนก็ได้นะครับเรามีแพ็กเกจที่เป็น CAD/CAM System นะครับบันเดิลให้กับลูกค้าเลยนะครับพร้อมใช้งานในส่วนของมุ่งเน้นไปทางงาน CAM โดยเฉพาะนะครับอย่างนี้คือตัว SolidCAM ค่ะจริงๆแล้วเหมาะกับใครและสามารถตอบโจทย์ในเรื่องใดได้บ้างคะซอฟต์แวร์ SolidCAM นะครับจริงๆเหมาะกับทุกอุตสาหกรรมนะครับที่ทำงานกับเครื่องจักร CNC นะครับเครื่อง CNC ทุกแบบทุกประเภทนะครับตั้งแต่ CNC Lathe นะครับ CNC Machining Center นะครับ CNC Advanced Machine นะครับ4แกน5แกนนะครับหรือว่าเครื่อง Mill Turn จนไปถึงพวกSwiss Type นะครับแล้วก็พวก Y Cut EDM นะครับก็จะบอกว่าทุกๆอุตสาหกรรมทุกประเภทงานนะครับที่ใช้เครื่องจักร CNC ซอฟต์แวร์ SolidCAM เนี่ยสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้หมดเลยนะครับเข้าไปจัดการกับงานของท่านได้หมดเลยนะครับก็เรียกว่าเปียวเชื่อว่าได้เห็นข้อดีขนาดนี้นะคะผู้ชมทุกท่านอาจจะสนใจในเรื่องของ SolidCAM กันมากขึ้นแล้วอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมของเราอยากที่จะทดลองใช้ตัว SolidCAM สามารถทำยังไงได้บ้างคะพี่ป้อมนะครับในส่วนของการทดลองใช้ตัวโปรแกรม SolidCAM เนี่ยจริงๆเรามีหลายช่องทางนะครับทั้งขอทางเว็บไซต์นะครับขอ
การคอลอินเข้ามานะครับหรือว่าจะเป็นน้องๆเซลล์ที่คอยวิ่งดูแลลูกค้าอยู่แล้วนะครับติดต่อประสานงานกับทางทีมขายได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อเข้ามาทางเว็บไซต์ของ AppCAD ก็ได้นะครับเพียงแค่แจ้งว่าต้องการทดลองใช้ในส่วนของโปรแกรม SolidCAM นะครับเราก็จะมีทีมงานคอยเข้าไปinstall นะครับคอยเข้าไปช่วยเหลือคอยเข้าไปแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้นะครับค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะก็ครบเลยนะคะกับการไปรู้จักนะคะแล้วก็เจาะลึกนะคะเกี่ยวกับ SolidCAM แบบลึกซึ้งนะคะแน่นอนว่าเราจะเห็นว่าศักยภาพของ SolidCAM นั้นมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของทาง AppCAD เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ